เจ้าตูบสุดงงเล่นปลาบอลกับเจ้าของสุดท้ายโดนปลาเจ้าถิ่นแย่งบอลไป เมื่อครอบครัวหนึ่งได้พาเจ้าซีซีสุนัขของครอบครัวไปพักผ่อนที่ริมทะเลสาบแห่งหนึ่งในรัฐนิชิแกนสหรัฐอเมริกาก่อนที่มันและเจ้าของจะเริ่มเล่นปลาลูกบอลกันซึ่งที่ผ่านมานั้นมันก็คิดมาตลอดว่าลูกบอลทั้งหมดเป็นของมันจนกระทั่งลูกบอลสีส้มลูกโปรดของเจ้าซีซีถูกปลาลงไปในน้ําเพื่อให้มันเก็บแต่กลับมีปลาเจ้าถิน่นว่ายเข้ามางาบลูกบอลตัดหน้าเจ้าซีซีไปอย่างหน้าตาเฉย โดยมอเดรินไฮได้เล่าว,ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากที่ได้เห็นแบบนั้นทุกคนใช้เวลาสักคู่ในการประมวลผลว่าปลาสามารถคาบลูกบอลได้จริงๆหรือและมันเป็นภาพที่ตลกมากแน่นอนว่าเจ้าซีซีก็ตกใจไปยิ่งกว่าเจ้าของของมันและมันโชคดีมากที่ปลาไม่ได้กินลูกบอลเข้าไปพอหลังจากนั้นสามีของไฮเจ้าของซีซีก็สามารถจับปลาตัวนั้นได้และเขาก็ได้เอารูกบอลออกจากปากของปลาเพื่อช่วยให้มันไม่สำลักและขโมยบอลของเจ้าซีซีกลับมา ซึ่งไฮกล่าวต่อว่าโชคดีที่ปลายังมีชีวิตอยู่เราใช้เวลาประมาณ1นนาทีเพื่อเอาบอลออกมาเพราะปลามันคงจะรู้สึกมึนงงเล็กน้อยในตอนแรกก่อนที่มันจะพุ่งตัวว่ายออกไปอย่างรวดเร็ว